ดีค่ะพี่บอสอ๋อสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตลาดอะไรคะ ตลาดวรรณภาตลาดหาดวรรณภานะคะนี่นะริมทะเลแบบนี้เลยนะเราดูมีอะไรกินบ้างโอ๊ยรถมาค่ะป้ายนะวันนี้นี่100กุ้งมีปูด้วยนะคะ กุ้งปูเยอะมากพี่บอลต้องชิดซ้ายนิดนึงไหมโอเคข้าวหลามก็มีค่ะเดี๋ยวเราพาเดินเนาะอันนี้วัน5 โมงนะคะเย็นสบายเนาะอากาศโอเคเลยนะไม่ร้อนแล้วเมื่อกี้4 โมงครึ่งแบบร้อนมากเมื่อกี้ตอนช่วง4 โมง3 โมงเนี่ยแดดแรงนี่ก็จะมีปูมีกุ้งมีหอยนะคะเพื่อนๆก็มาดูได้ตามราคาตามไซส์เลยนะโอเคนะคะริมหาดจริงๆริมหาดจริงๆเลยหอยนางรมด้วยพี่บอสสนใจแต่เดี๋ยวถ้าตรงนี้ก็คือตอนกลับได้ค่ะแล้วขายยาวไปถึงนู่นเลยนะคะก็เดินประมาณ1 กิโลนึงอะเดินแบบขำๆไปเนาะโอเคร้านตำแหลกนะคะอยู่หน้าเซเว่นนะน่ากินมากเลยมีชุดตำนะคะนี่เซเว่นตรงนี้นะแล้วก็มีร้านกินดื่มนะเพื่อนๆก็มาได้แต่วันนี้เราจะไม่นั่งเพราะเราจะขึ้นไปนั่งข้างบนบ้านที่พักถ้าใครเอารถมาก็คือจอดได้หมดเลยนะคะหรือว่าจะจอดที่เซเว่นก็ได้หรือว่าจะจอดที่วรรณภาพาร์คก็ได้นะแต่เสียตังค์50 บาทเนี่ยรถเขาเริ่มมาแล้วนะ5 โมงนะคะรถขายของเริ่มมาแล้วนี้ขายผลไม้ไก่ย่างพี่บอลอยากกินไก่ย่างยังไงพี่บอลไก่ย่างเปล่ามีกุ้งด้วยต้มตำด้วยพี่บอลก็เล็งไว้ก่อนเนาะโอเคบรรยากาศเริ่มดีแล้วมาอันนี้น่าจะหมึกช็อตปะไม่กล้ากินน่ะเพื่อนๆพี่บอสกล้าไหมนะคะหมึกช็อตเอาที่นี่ไหมครับผมนี่เลยนะพี่บอสเขาตัดเลยอ่ะเขาจับหมึกมาแล้วเขาเอาไกลตัดเลยอ่ะน่ากลัวจังเวลานี้น่าดีนะน่านั่งนะคะร้านป้าแขกขายอะไรคะยำหอยนางรมนะยำหอยนางรมทรงเครื่องนะเยอะเลยร้านเริ่มมากันแล้วเริ่มมาจอดกันแล้วพี่บอสแล้วก็ร้านอะไรนี้ร้านอะไรคะคุณมอสขายอะไรสารพัดเลยตามนี้เลยนะคะเราดูก่อนนะคะน่าสนใจอยู่อันนี้นี่หรือเปล่าร้านนี้หรือเปล่าที่เราปักเล็งเอาไว้ไม่ใช่อันนี้ก็ต้มตำยำเหมือนกันนะคะเอาไปก่อนนะคะนี่เพื่อนๆมาจอดตรงรถตรงนี้ได้นะถ้าเกิดว่าไม่ได้พักแถวนี้นะคะวอนหน้าพาร์คนะคะมีห้องน้ำมีอะไรด้วยนะข้างในก็มีของกินนะพี่บอสวอนหน้าพาร์คเราจะเข้าไปดูไหมส้มตำเยอะมากเลยยังไม่เปิดไปทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะตัวใหญ่ด้วยนะหมึกช็อตซาชิมิอะไรเอ่ยนะคะข้างในก็มีร้านเต็มเลยแต่บางร้านก็ยังไม่เปิดค่ะนี่เอาเก้าอี้มานั่งได้นี่ดูดิตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะมันมาทางนี้พอดีทิศนี้เลยทิศนี้เลยค่ะเขาไปนั่งใต้ร่มใช่มันก็จะร้อนนิดหน่อยแต่ไม่ได้ร้อนมากระวังพี่บอลนี่อันนี้อะไรคะยำเหมือนกันร้านยำร้านส้มตำเยอะมากไปเริ่มตั้งร้านกันแล้วนะคะ5 โมงยำหอยใหญ่ข้างในก็น่าเดินนะพี่บอสนี่ร้านนี้ใช่ไหมนี่ร้านนี้ไงสั่งกันได้ค่ะดูเมนูกันได้ค่ะนี่เดี๋ยวมาซื้อร้านนี้เอาไหมเอาเลยไหมใช่คนนี้ปะที่เราเล็งไว้อะห้องน้ำมีตลอดทางเลยนะเพื่อนๆ
เมื่อสามารถซื้อแล้วก็จับจองที่นั่งได้กินตรงนี้ได้เลยนะคะอุ๊ยอันนี้เขาขายอะไรอะขายอะไรอะอ๋อคนเยอะมากเลย ไก่ต้องเกิด โอ้คนเยอะคนเยอะคนเยอะไก่ย่างไก่ย่างน่ากินพี่บอสอยากกินอย่างไก่ย่างใช่ไหมคนหมึกเป็นนะคะเดินไปอีกสักหน่อยไหมพี่บอสโอเคเราเปลี่ยนฝั่งมันเลยเดินฝั่งซ้ายนะคะแตงโมปั่น45 บาทนะคะนี่ร้านนี้น่าสนใจไหนแวะดูหน่อยนี้กุ้งเผาพี่บอสระวังนะ350เอาไหมพี่บอสเอาไหมมาดูดิโอเคไหมเนี่ยพอได้อยู่เนาะงั้นเอานี้ละกันเอาให้บอสถ่ายให้หน่อยโลเนาะโล350โลก็พอเนาะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ปูก็มีนะคะนี่ปูม้าแกะนะคะชื่อร้านอะไรเนี่ยทะเลสดชื่อร้านทะเลสดนะคะนะคะได้แล้วน้องเขาอุ่นให้ด้วยนี่เปิด1 โลไปค่ะไปต่อเลยเดี๋ยวเราเข้าไปเดินข้างในตรงนู้นกันไหมตรงที่เป็นพาร์คอะยังไม่ค่อยเปิดกันนะมียำแหนมนะคะข้าวโพดนะเขาเปิดกี่โมงเนี่ยเรา5 โมงยังไม่เปิด มีหม่าล่านะนี่ดูป้ายไปก่อนนะ หมึกย่างนะคะ ยังไม่เปิดนะอันนี้กุ้งเต้นนะคะพี่บอสกุ้งเต้นพี่บอสอันนี้ข้าวผัดปูนะคะมีหลายข้าวเลยมีไม่ใช่แค่ข้าวผัดปูนะมีเยอะมากนะไปวิวดีมากเนอะใช้ได้นะชิวๆนะคะพี่บอสชิดซ้ายเลยครับบอสครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราเข้าไปเดินในวอนนาพาร์คกันนะคะดูว่ามีร้านอะไรเปิดบ้างเนาะพี่บอสสนใจไหมไก่ย่างนี่คือไก่ย่างหรืออะไรเนี่ยร้านนี้นี่ไงเดี๋ยวเรามาดูกันซื้อไปเลยไหมฮะซื้อไปเลยเนาะเดี๋ยวเขาข้ามถนนแล้วข้ามไหมระวังรถนะรถมาลบเลยเอาไก่ย่างอย่างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวส้มตำด้วยหรือยังไม่เอาแล้วแต่หรือจะไปส้มตำร้านนู้นยังไงก็ได้โอเคเอาว่าอะไรนะเอาไก่ย่างอย่างเดียวอะค่ะถนนนะโอเคค่ะตอนนี้เราอยู่วอนนาพาร์คนะคะปรึ๊บนี่นะมีอะไรกินบ้างพี่บอสมันฝรั่งย่างชีสโอ้โหหอมมากเลยอะมันฝรั่งย่างชีสเนี่ยหมูทอดนะคะอันนี้ก็5 โมงครึ่งนะร้านก็กำลังทยอยเปิดนะคะทางนู้นมีอะไรบ้างอ่ะมันจะถ่ายได้ไม่หมดนะโอเคเดินข้างในเนาะก็เหมือนแบบคนโลโก้ก็มานั่งกินกันเนี่ยมีที่นั่งกินเนี่ยนะเดี๋ยวเดินเป็นซอยๆแล้วกันพี่บอสรอนี้เนาะเดินรอนี้ไหม
ซี่โครงหมูนะเบอร์เกอร์นะคะ พาดูนะหม่าล่ายังไม่เปิดนะคะ โรตีโอ้โรตีน่าสนใจจังนี่อะไรนี่กะเพราร้านกะเพราเยอะมากนะขนมปังปิ้งสังขยานะคะโอ้โหสารพัดเลยนะอันนี้อะไรอ่ะเกี๊ยวโคตรเกี๊ยวนะคะ อันนี้ก็ของหวานนะมีช็อกโกแลตดูไบด้วยนะสมูทตี้ข้าวโพดโอเคอ่ะลองไปดูซอยโน้นมิลเชคนะคะนี่อะไรเอ่ยไอติมทอดนะคะอันนี้อะไรเอ่ยมันหวานโอ้อันนี้น่าสนใจจังเลยสตรอเบอรี่น่ากินมากปลานิลเผานะคะ149 บาทโอ้มีหลายอย่างมากนะน่าสนใจนะคะห่อหมกก็มีไอโรนี่น่ากินแฮะหมูทอดเชียงคานโอ้ว้าวมีพิซซ่าด้วยจ้าอันนี้แซนด์วิชนะคะอันนี้น้ำส้มคั้นเหลืออีกซอยหนึ่งเดี๋ยวก็ไปพาไปเดินอีกซอยหนึ่งนี่ยังเปิดกันไม่ครบนะคะข้าวผัดร้านข้าวผัดมีไก่ฉีกนะคะแกงเขียวหวานหอมไปถึงซอยนู้นเลยอ่ะแจงรอนนะคะแจงรอนไม้ละ15 บาทนะเป็นขนมญี่ปุ่นนะคะอันนี้อะไรเอ่ยร้านน้ำนะคะสปาเกตตี้ยังไม่เสร็จนะไอติมกะทิเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างหน้านะให้ดูอีกบ้างกินกุ้งกันแรปเราได้กุ้งแล้วนะนี่ตำแซ่บนะคนหมึกย่างยำหอยใหญ่นะคะอันนี้รสด่วนนี่แบบร้านแบบแมลงทอดและยำนะคะกำลังเปิดยังไม่ถึงเปิดนะคะโอเคซื้อร้านนี้เลยสดๆร้อนๆลุยเขาบอกว่าเย็นๆเพิ่งเอาออกมาเย็นๆเลยส้มเป็นก้อนเลย ส้มเป็นก้อนเลย ขายน้ำส้มหรือขายส้มมีเนื้อด้วยนะคะโอเคงานชื่นใจไหมใจเย็นโอเคไปต่อค่ะนี่รีวิวอาหารที่ซื้อจากอะไรนะจากร้านหาดวอนนภานะคะก็จะมีไก่ย่างนะคะตำปูปลาค่ะปูกุ้งนะอะไรอีกหมดแล้วนี่มีแค่นี้ไม่ได้เยอะเลยพี่บอสบอกเยอะข้าวเหนียวพี่บอสอันนี้ก็กินไม่หมดแล้วก็ลองส้มตำก่อนเลยครับจะได้วิวนี้นะคะวิวนี้เลยค่ะในที่พัก Sea Breeze Hotel นะคะ Sea Breeze Hotel นะเรือประมงจุกๆเลยนะคะซันกำลังเซ็ตเลยค่ะนี่พี่บอสเอาเลยค่ะว่าเอาอะไรดีคะก็ต้องตำปูสิค่ะปลาก่อนเลยค่ะนี่ของคุณเมย์ค่ะขออนุญาตจิบก่อนเลยค่ะโอ้เย็นพี่บอสค่ะพี่บอสกินสีเหลืองนะคุณเมย์กินสตรอเบอรี่สีชมพูนะคะไงแซ่บบ่ล่ะนี่พี่บอสหันมาโอเคขออีกรูปหนึ่งต้องสื่อแบบนี้
1 2 3ปึ๊บโอเคเอาเช็ดปากแล้ว โอเคค่ะต่อไปกินไก่ก็ได้หรือจะกินกุ้งคุณเมย์จะแกะให้เอาไหมกินปูดีกว่ากินปูง่ายๆน้ำจิ้มปูอยู่นี่ค่ะลืมถามเลยส้มตำเป็นไงบ้างแซ่บก็คือครบรสปลาร้าถึงไหมเขาบอกร้านนี้ปลาร้าถึงมากนะคะอันนี้ปูซื้อหน้าโรงแรมเลยนะแรบมันอยู่ที่น้ำจิ้มถ้าน้ำจิ้มไม่ถึงก็ลองอันนี้น้ำจิ้มปูน้ำจิ้มกุ้งอยู่คนละร้านเป็นไงทิ้งในนั้นเลยน้ำจิ้มโอเคไหมไม่ต้องมาแกะเองเมื่อก่อนพี่บอลต้องนั่งแกะเองสดไหมคะพอได้อยู่เนาะไงเดี๋ยวคุณเมย์จะลองไก่ย่างให้กินน้ำก่อนกินน้ำเก๊กฮวยก่อนโอเคเดี๋ยวคุณเมย์จะลองไก่ย่างให้ค่ะแต่หน้าแย่บ้างเลยนะเพราะว่าโดนเหงื่อน่ะร้อนไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาแป๊บแจ่วสีสดมากดูดิสีดิเป็นยังไงบ้าง ไก่ย่างที่ถูกต้องแล้วต้องหวานนิดนึงอร่อยอะ เหนียวนุ่ม เดี๋ยวหนึ่งเลยโอเคตอนนี้แกะกุ้งแล้วค่ะพี่บอสขอดูหน่อยนี่น้ำจิ้มกุ้งนะคะกุ้งเด้งเลย เด้งต้องแท้ทรูที่แท้ทรูกุ้งเผาที่แท้ทรูต้องเด้งแบบนี้นะคะโอเคจ้า